สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lover the Series นะคะคลิปนี้แอดรวบรวมผลงานในบทบาทนางเอกของเจ้าลู่ซื่อมาให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะสำหรับเธอคนนี้นะคะก็เกิดเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนในปี 1998 ปัจจุบันอายุ 26 ปีด้วยส่วนสูงที่ 163 เซนติเมตรนางเอกสุดฮอตมากความสามารถที่มาพร้อมกับรอยยิ้มที่น่ารักสดใสและมีเสน่ห์มากๆไม่ว่าจะประกบคู่กับพระเอกคนไหนก็ดูตัวเล็กตัวน้อยน่าทะนุถนอมดูจิ้นและฟินไปหมดซึ่งความทุ่มเทและความสามารถที่โดดเด่นด้านการแสดงของเธอก็ทำให้คว้ารางวัลมากมายมาครองถึงแม้ตอนนี้เธอจะประสบกับปัญหาส่วนตัวในหลายๆด้านแต่แอดก็เชื่อว่ายายน้องจะกลับมาโดดเด่นและสดใสได้ในเร็ววันรวมถึงมีผลงานออกมาให้เราได้รับชมกันเรื่อยๆเลยซึ่งคลิปนี้นะคะแอดก็รวบรวม 16 ซีรีส์ในบทบาทนางเอกของเธอมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันแบบจุกๆส่วนจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างนั้นก่อนจะไปติดตามรับชมก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะถ้าพร้อมแล้วจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างนั้นไปรับชมกันค่ะมาเริ่มกันที่ซีรีส์ที่ออนแอร์ล่าสุดของเธอในตอนนี้ซึ่งนั่นก็คือเรื่องเกมรักในเงาลวงเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด32ตอนสามารถรับชมได้ทาง VTV เรื่องนี้เธอมาประกบคู่กับเฉินเว่ยถิงเมื่อพิธีกรสาวที่โตมาพร้อมกับความเจ็บปวดในใจเพราะขาดความรักจากพ่อแม่อย่างเธอได้มาพบรักกับเขาหนุ่มหล่อโปรไฟล์ดีจากตระกูลนักธุรกิจที่เอาใจใส่และปลอบประโลมหัวใจเธอได้อย่างอ่อนโยนแต่พอครอบครัวเขามองว่านางเอกไม่เหมาะสมดังนั้นเธอจึงสร้างพ่อแม่ปลอมๆขึ้นมารวมถึงภาพลักษณ์ของตัวเองให้ดูดีแม้มันจะเป็นทางที่ผิดแต่เธอกับยอมเดิมพันทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวของเขายอมรับจนทั้งคู่ได้แต่งงานกันเพราะหวังว่าเขาจะเป็นรักและคู่ชีวิตที่มั่นคงให้กับเธอแต่เพราะความลับไม่มีในโลกทำให้ความจริงที่เธอต้องการปิดบังไว้ค่อยๆเผยออกมาจึงคิดว่าการหย่าจะสามารถยุติเรื่องราวของปัญหาทั้งหมดได้แต่ภายใต้หน้ากากปลอมๆที่ถูกสร้างขึ้นมานี้มันกลับมีความรักที่แท้จริงของพวกเขาซ่อนอยู่ซึ่งต่อมาประธานทรงโบของเรากับใครๆได้รู้หัวใจตัวเองว่ารักเธอเขาแล้วตามไปลุ้นกันนะคะว่าบทสรุปเรื่องราวความรักของเขาและเธอจะจบลงอย่างไรเรื่องต่อมาค่ะเรื่องราวหญิงสาวอัญมณีหรือม่านมุกม่านหยกเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด40ตอนสามารถรับชมภาคไทยได้ทางโยคูและ True ID เรื่องนี้เธอมาประกบคู่กับหลิวอีหนิงเล่าเรื่องราวของตวนอูทาสเก็บไข่มุกที่ต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากเธอจึงต่อสู้ดิ้นรนและทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะออกไปจากโลกที่มืดมิดนี้เพื่อมีชีวิตที่ดีกว่าแต่ทว่ามันกลับไม่ง่ายอย่างที่เธอคิดเพราะเธอต้องพบเจอกับเรื่องราวและบททดสอบมากมายที่ต้องใช้ความสามารถและไหวพริบเพื่อเอาตัวรอดจากผู้ที่ไม่หวังดีไปดูสกิลการสู้ชีวิตแต่โดนชีวิตสู้กลับของนางเอกกันค่ะว่าจะทรหดเบอร์ไหนกว่าจะได้ใช้ชีวิตที่เป็นอิสระทั้งยังต้องมารับมือกับเขาพ่อค้าอัญมณีที่เรืองอำนาจแต่กับมีอดีตที่โหดร้ายให้ต้องตามหาความจริงซึ่งเรื่องราวของเขาและเธอจะจบลงอย่างไรก็ต้องไปติดตามกันค่ะเรื่องต่อมาตำนานรักผนึกสวรรค์เป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด40ตอนสามารถรับชมภาคไทยได้ทาง VTV และ Netflix นะคะเรื่องนี้เธอมาประกบคู่กับหวังอันวีบอกเล่าเรื่องราวความรักของสัจเทพผู้ถูกผนึกพลังและยังถูกส่งมาเป็นศิษย์แห่งเขาต้าเจอที่เพราะเหตุการณ์บางอย่างได้ทำให้ปฐมจิตเซียนของนางเอกแตกสลายต้องมาอาศัยอยู่ในไข่พูดวารีและเติบโตมาเป็นอาอินดังนั้นเพื่อชดเชยความผิดเขาจึงช่วยเธอรวบรวมพลังจิตของหงเพลิงซึ่งมันก็ได้นำพาพวกเขาไปพบเจอกับเรื่องราวความรักมิตรภาพและต่อสู้กับศัตรูที่คอยขัดขวางตามไปลุ้นกันนะคะว่าพวกเขาจะผ่านมันไปได้อย่างไรเรื่องต่อมาค่ะแอบรักให้เธอรู้เป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด25ตอนสามารถรับชมภาคไทยได้ทางโยคูและ Netflix เรื่องนี้เธอมาประกบคู่กับเฉินเจอหยวนเมื่อเด็กสาวจากครอบครัวที่อบอุ่นผู้น่ารักสดใสได้ตกหลุมรักเพื่อนของพี่ชายผู้โดดเดี่ยวและมีปมในใจเกี่ยวกับครอบครัวแต่เขากลับอบอุ่นและดูแลเธออย่างดีแถมอ่อนโยนกว่าผู้เป็นพี่ชายแท้ๆของเธอซะอีกแต่เพราะคิดว่าเขาคิดกับเธอแค่น้องสาวเธอจึงได้แต่แอบรักเขาตั้งแต่นั้นมากระทั่งเข้าเรียนมหาลัยได้พบกับเขาอีกครั้งซึ่งครั้งนี้มันกลับทำให้เธอได้รู้ว่าจริงๆแล้วเขาเองก็มีใจให้เธอมานานแล้วเช่นกันแค่นั้นแหละฟินหนักแบบไม่ต้องพักกันเลยทีเดียวมีแฟนฟิลพี่ชายมันก็อบอุ่นหัวใจแบบนี้นี่เองใครที่ยังไม่ดูเรื่องนี้แอดแนะนำเลยค่ะฟินสุดเรื่องต่อมาแด่ฝันของคืนลูกใหม่เป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด40ตอนสามารถรับชมได้ทาง True ID เรื่องนี้เธอมาประกบคู่กับหลัวอีโจ
เล่าเรื่องราวของเด็กสาวกำพร้าผู้ต่อสู้ดิ้นรนในชีวิตจนกระทั่งอาจารย์หมอได้เห็นศักยภาพในตัวเธอจึงชักชวนให้มาสืบทอดวิชาแพทย์แผนจีนที่เป็นเรื่องยากสำหรับเธอมากในตอนแรกและที่นี่ก็ทำให้เธอได้พบกับพระเอกลูกชายของอาจารย์ที่แอนตี้การแพทย์แผนจีนมาตั้งแต่เด็กเพราะคิดว่าล้าสมัยขาดตรรกะทางวิทยาศาสตร์แต่พอเจอเหตุการณ์บางอย่างที่เป็นจุดเปลี่ยนทำให้สุดท้ายทั้งสองก็เปิดใจที่จะเรียนรู้สืบทอดศาสตร์แพทย์แผนจีนในฐานะของคนรุ่นใหม่อย่างจริงจังซึ่งต่อมามันก็ได้ทำให้พวกเขาก้าวเผชิญหน้ากับความท้าทายและไปให้ถึงฝันของตนเองได้สำเร็จเรื่องต่อมาดาราจักรรักลำนำใจเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด56ตอนสามารถรับชมภาคไทยได้ทาง VTV เรื่องนี้เธอมาประกบคู่กับอู่เลยเล่าเรื่องราวของบุตรสาวตระกูลแม่ทัพที่พ่อแม่ต้องออกรบตั้งแต่เธอยังเด็กจึงขาดความรักความเอาใจใส่ทั้งยังถูกกลั่นแกล้งจากคนในครอบครัวสารพัดจึงต้องแซงปิดบังความฉลาดและทำเป็นไม่รู้ความเพื่อมีชีวิตรอดมาได้ถึงแม้พ่อแม่เธอจะกลับมาจากการรบแต่ก็ดูห่างเหินและไม่เข้าใจกันเพราะพวกเขาไม่รู้ว่าเธอผ่านอะไรมาบ้างกระทั่งได้พบกับเขาโอรสบุญธรรมของฮองเต้แม่ทัพหนุ่มผู้เก่งกาจแต่มีชีวิตเรากับหุ่นยนต์ที่มีแต่กลิ่นอายของเลือดเพราะโตมาพร้อมกับความแค้นของตระกูลซึ่งเป้าหมายเดียวของเขามีเพียงการล้างแค้นเท่านั้นแต่การได้พบกันของทั้งคู่ที่โตมาจากการขาดความรักมันกลับทำให้พวกเขาอยากเรียนรู้เยียวยาและเติมเต็มซึ่งกันและกันอีกทั้งเวลาอยู่กับเธอทำให้เขาได้รู้จักกลิ่นอายของความเป็นมนุษย์ที่ถูกรักและคลั่งรักในเวลาเดียวกันที่ต่อมาพวกเขาก็ได้จับมือกันรวมฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆเรื่องต่อมาจรดฝันข้ามการเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด36ตอนสามารถรับชมภาคไทยได้ทาง True ID เรื่องนี้เธอมาประกบคู่กับโหมิงห้าวเป็นซีรีส์แนวอิงประวัติศาสตร์ที่บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของครอบครัวชาวจีนในปักกิ่งตั้งแต่ยุคเริ่มก่อตั้งประเทศจนถึงปัจจุบันผ่าน3ยุคสมัยโดยเริ่มตั้งแต่รุ่นของเธอหญิงแกร่งที่สูญเสียครอบครัวและเขาเพื่อนหนุ่มวัยเด็กลูกศิษย์ของพ่อทั้งสองร่วมมือกันช่วยเหลือเจ้าหน้าที่เพื่อปราบปรามความไม่สงบในยุคเริ่มก่อตั้งประเทศไล่มาจนถึงรุ่นลูกและหลานที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีพวกเขาก็ยังคงยึดมั่นในอุดมการณ์ที่จะช่วยเหลือผู้คนในหมู่บ้านให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความสุขเรื่องนี้เราจะได้เห็นถึงการต่อสู้ดิ้นรนของคนในแต่ละยุคสมัยที่ผ่านเรื่องราวมากมายของการเปลี่ยนผ่านทางสังคมและการเมืองใครที่ชอบซีรีส์แนวอิงประวัติศาสตร์ก็ไปดูกันค่ะเรื่องต่อมาเทียบท้าปัทภีเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด40ตอนสามารถรับชมภาคไทยได้ทาง VTV และ Netflix เรื่องนี้เธอมาประกบคู่กับหยางหยางเป็นซีรีส์ที่บอกเล่าเรื่องราวของเขามือกระบี่ที่เก่งกาจมาดนิ่งผู้สง่างามและเธอมือกระบี่หญิงงามมาความสามารถผู้รักอิสระที่ความสามารถไม่เป็นสองรองใครเรียกได้ว่าเป็นคู่ปรับกันเลยก็ว่าได้ซึ่งทั้งคู่ก็ได้กลับมาพบกันอีกครั้งท่ามกลางความวุ่นวายในการแย่งชิงอำนาจของแคว้นต่างๆที่ถึงแม้ผู้คนจะมองว่าพวกเขาเป็นคู่ปรับกันแต่พวกเขากลับนับถือในกันและกันรวมถึงมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือรักในความถูกต้องและยุติธรรมซึ่งต่อมามันก็ได้นำพาให้ทั้งคู่ได้พบเจอกับเรื่องราวมากมายในยุทธภพจนกลายเป็นความรักที่สามารถสละได้แม้กระทั่งชีวิตเพื่อกันและกันเรื่องต่อมาศิษย์สาวป่วนสำนักเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด30ตอนสามารถรับชมภาคไทยได้ทาง VTV เรื่องนี้เธอมาประกบคู่กับซุยไข่เฉิงเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกปนฮาที่บอกเล่าเรื่องราวความรักวุ่นๆของศิษย์สาวคนแรกในสำนักศึกษาที่เธอเข้ามาเพื่อภารกิจพิชิตใจเขาอาจารย์หนุ่มรูปงามแห่งสำนักศึกษาซึ่งมันก็ได้ทำให้ได้รู้จักกับเพื่อนชายร่วมชั้นที่เธอดูแปลกใหม่สำหรับพวกเขาจนมันได้เกิดเป็นเรื่องราวมิตรภาพความสนุกปนฮาและความรักที่ต้องปิดบังระหว่างอาจารย์และศิษย์สาวเรื่องราวจะฟินขนาดไหนก็ไปดูกันค่ะเรื่องต่อมาสะดุดรักมิสเตอร์หลิงเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด24ตอนสามารถรับชมภาคไทยได้ทาง True ID เรื่องนี้เธอมาประกบคู่กับหลิวเทอร์เมื่อพนักงานส่งของสาวสวยผู้น่ารักสดใสที่เต็มไปด้วยพลังบวกอย่างเธอได้บังเอิญขับรถเฉี่ยวชนเขาประธานบริษัทหนุ่มหล่อที่กำลังถูกปองร้ายหมายเอาชีวิตเพื่อชิงตำแหน่งประธานซึ่งเขาเองก็สงสัยว่าเธออาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับใครบางคนที่เขาตามหาจึงอ้างว่าความจำเสื่อมและขอให้เธอรับผิดชอบทำให้ทั้งคู่ต้องมาอาศัยอยู่ด้วยกันแต่นานวันเข้าการได้รับความเอาใจใส่จากเธอมันกลับทำให้เขาตกหลุมรักแต่ทว่าต่อมาความจริงเรื่องเขาความจำเสื่อมก็ถูกเปิดเผยแม้ต้องพบเจอกับอุปสรรคต่างๆมากมายแต่ความรักที่เขามีให้เธอกลับไม่เคยลดลงแถมฟินหนักมากตามไปลุ้นกันนะคะว่าความรักของท่านประธานจะลงเอยอย่างไรเรื่องต่อมาฝากรักไว้ที่ท้ายครัว
เป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด24ตอนสามารถรับชมภาคไทยได้ทาง VTV และไอฉีอี้ที่เป็นซับไทยเรื่องนี้เธอมาประกบคู่กับหลินวีเซินเล่าเรื่องราวของผู้ช่วยเชฟสาวผู้รักในการทำอาหารเป็นชีวิตจิตใจที่ถูกคนรักนอกใจและอาจต้องออกจากงานเพราะมีการเข้าซื้อกิจการของโรงแรมแต่ทว่าเขาบอสเจ้าของโรงแรมคนใหม่ที่แสนจะเรื่องมากและเย็นชากลับมาติดใจในรสชาติอาหารของเธอตั้งแต่ยังไม่เห็นหน้าและการได้พบกันครั้งแรกของทั้งคู่ก็ดูจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เมื่อเชฟสาวผู้โบ๊ะบะต้องมาเจอกับเขาผู้รักสะอาดมาดเนียบความหาก็บังเกิดแต่พอเขาได้รู้ว่าเธอคือคนที่ทำอาหารในรสชาติที่เขาชื่นชอบมันก็ได้ค่อยๆทำให้พวกเขาได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นจนเกิดเป็นความรักสุดฟินที่แม้อายุของพระนางนอกจอจะห่างกันมากแต่ความฟินของคู่นี้ก็ไม่ทำให้คนดูผิดหวังเรื่องต่อมาข้านี่แหละองค์หญิง3เป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด24ตอนสามารถรับชมภาคไทยได้ทาง VTV เรื่องนี้เธอมาประกบคู่กับติงวีซีเมื่อนักเขียนสาวโสดผู้มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักเขียนบทละครเธอทุ่มเทกายใจเต็มที่แต่ทว่าเขานักแสดงหนุ่มหล่อพระเอกของเรื่องกับไม่อินกับฉากรักในบทละครของเธอแถมยังบอกอีกว่าเธอไม่เคยมีความรักด้วยซ้ำทำให้เธอโกรธมากและสัญญากับตัวเองว่าจะต้องทำให้เขาเห็นถึงความสามารถของตัวเองให้ได้แต่ทว่ากับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเมื่อเธอได้หลุดเข้ามาอยู่ในโลกของบทละครที่เธอเขียนในร่างขององค์หญิง3ตัวประกอบตัวร้ายที่มีชีวิตอยู่ได้ไม่ถึง3ตอนและยังต้องตายด้วยน้ำมือของพระเอกในเรื่องดังนั้นเพื่อที่จะต้องการมีชีวิตรอดออกไปได้มีเพียงต้องการเป็นพันธมิตรกับเขาจนมันได้เกิดเป็นเรื่องราวความรักสุดฟินที่เธอสัมผัสได้จริงจากบทละครของตัวเองเรื่องราวจะสนุกและฟินขนาดไหนก็ตามไปดูกันค่ะเรื่องต่อมาบุปผาวสันต์จันทราศาสตร์ฤดูเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด40ตอนสามารถรับชมได้ทางโยคูและ True ID เรื่องนี้เธอมาประกบคู่กับหลีหงอี้เมื่อหญิงสาวจากโลกอนาคตที่ทุกคนมีชีวิตเป็นอมตะแต่ทว่าเธอกลับอยากมีความรักมากกว่าทำให้ระบบส่งเธอมายังอดีตเพื่อตามหารักแท้โดยบอกกับเธอว่าชายคนแรกที่เธอพบจะเป็นเนื้อคู่ของเธอตลอดไปซึ่งตอนแรกเธอคิดว่าเป็นประมุขน้อยของสำนักเฟิ่งหมิงฝ่ายธรรมะชายหนุ่มสุภาพบุรุษนิสัยดีที่เพิ่งสูญเสียคนรักไปจึงเดินหน้ารุกเขาหนักมากแต่กลับถูกขัดขวางจากเขาหัวหน้าพรรคมารที่ร้ายกาจและหลักแหลมซึ่งเขาอ้างว่าเป็นพี่ชายและทั้งสองฝ่ายก็เป็นอริกันซึ่งต่อมามันได้นำพาเธอไปพบกับเรื่องราวการต่อสู้ระหว่างธรรมะและอธรรมที่บอกเลยว่าการตามหารักแท้ครั้งนี้ของเธอฟินมากพี่ชายแบบใดฟิลแฟนขั้นสุดห่วงเก่งหึงเก่งเลิฟซีนช่ำใครสายฟินต้องห้ามพลาดเรื่องนี้นะคะเรื่องต่อมาแววเสียงรักเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด24ตอนสามารถรับชมได้ทางโยคูและ Netflix เรื่องนี้เธอมาประกบคู่กับหวังอีหลุนเมื่อนักพากย์การ์ตูนสาวผู้มีความใฝ่ฝันอยากเป็นนักพากย์เสียงที่พอเพื่อเก็บเงินทำตามความฝันจึงรับมาออกรายการเพื่อนสนิทที่กำลังต้องการหาคู่รักมาออกรายการใหม่ของบริษัททำให้เธอได้พบกับเขานักทำไวโอลินหนุ่มหล่อหน้านิ่งสุดเย็นชาที่ถูกขอให้ช่วยเช่นกันและเพื่อไม่ให้ภารกิจคู่รักปลอมๆถูกจับได้ทั้งคู่เลยต้องย้ายมาอยู่และใช้ชีวิตด้วยกันจนมันได้กลายเป็นรักแท้สุดฟินที่เปลี่ยนเขาหนุ่มหล่อสุดเย็นชาให้มาข้างรักเธอหมดหัวใจเรื่องต่อมาหมออัจฉริยะเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด36ตอนสามารถรับชมได้ทางโยคูเรื่องนี้เธอมาประกบคู่กับหลีหงอี้เล่าเรื่องราวของเธอแพทย์หญิงจบนอกที่ได้กลับมาเป็นหมออย่างบ้านเกิดวันหนึ่งเธอได้ออกไปหาสมุนไพรทำให้พัดตกลงผาทะลุไปยังเขตป่าของเผ่าเฉินมู่ทำให้ได้เจอกับเขาลูกชายของชนเผ่าเวทมนต์แล้วยังบังเอิญไปกินผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่พระเอกต้องใช้ในพิธีขึ้นเป็นหัวหน้าเผ่าซึ่งต่อมาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ในเผ่ากับเหี่ยวเฉาลงโดยไม่ทราบสาเหตุดังนั้นเพื่อช่วยเขาเธอจึงต้องการออกไปยังนอกเขตป่าไปยังที่ที่เธอจากมาเพื่อหาวิธีรักษาดังนั้นเขาจึงใช้พลังวิเศษที่มีอยู่ในร่างแอบพาเธอหนีออกมาและได้จับพลัดจับผลูมาเป็นผู้ช่วยของเธอในโรงพยาบาลเรื่องราวจะสนุกและน่าติดตามขนาดไหนก็ไปดูกันค่ะเรื่องสุดท้ายค่ะฮ่องเต้ที่รักภาค1และ2เป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมดภาคละ21ตอนสามารถรับชมได้ทาง VTV เรื่องนี้เธอมาประกบคู่กับกูเจี้ยเฉินเล่าเรื่องราวของนักศึกษาสาวจอมเปิ่นที่เพราะอุบัติเหตุทำให้เธอได้ทะลุมิติมายังสมัยราชวงศ์ถังกลายมาเป็นนางกำนันในห้องเครื่องและโชคชะตาก็นำพาให้เธอได้พบกับเขาฮ่องเต้จอมเนียบเจ้าระเบียบสุดๆที่เธอดูขัดหูขัดตาเขามากมายในตอนแรกกระทั่งต่อมาเธอได้ย้ายเข้ามาเป็นนางกำนันฝ่ายในซึ่งก็ทำให้ทั้งคู่ได้ใกล้ชิดกันจนคล้ายๆก่อตัวเป็นความรักแต่เพราะความต่างชนชั้นมันก็ได้ทำให้เกิดอุปสรรคมากมายรวมถึงเกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นกับชาวบ้านซึ่งมันก็ได้
พุ่งเป้ามาที่ตัวตนของเธอซึ่งแท้จริงแล้วกลับมีผู้คอยบงการและชักใยอยู่เบื้องหลังตามไปลุ้นกันนะคะว่าอุปสรรคและความรักครั้งนี้พวกเขาจะผ่านมันไปได้อย่างไรเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับซีรีส์ที่แอดรวบรวมมาฝากกันในวันนี้มีใครดูเรื่องไหนแล้วชอบอย่าลืมมาเม้นต์มาแชร์บอกกันบ้างนะคะหรือมีเรื่องไหนอยากแนะนำก็เม้นต์มาที่ใต้คลิปได้เลยสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดแอดก็ขออภัยไว้ด้วยนะและถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย